สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีกับดิฉันติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะวันนี้เรามีอะไรมาอวดกันคะเรามีต้นไม้สวยๆมาอวดกันค่ะคุณผู้ชมกับช่วงของมันต้องมีจ้าช่วงของมันต้องมีนี่นะคะติ้งจะเอาต้นไม้สวยๆทั้งเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกเลี้ยงได้ง่ายๆเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับต้นไม้ที่มีความหลากหลายชนิดกันนะคะเปิดช่วงนี้เป็นครั้งแรกเราก็เลยจะเปิดไปที่ไม้สะสมหายากเพื่อให้คุณผู้ชมที่อาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นต้นไม้พวกนี้ที่จะอยู่ตามท้องตลาดค่ะโอกาสที่จะพบเห็นไม่ได้ง่ายนะคะเนื่องจากไม้พวกนี้เป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มของพวกนักสะสมเป็นหลักค่ะซึ่งมีราคาสูงตามท้องตลาดร้านค้าจตุจักรอะไรแบบนี้นะคะก็จะไม่ค่อยมีจำหน่ายค่ะหรืออาจจะมีเป็นแบบว่าแค่น้องตัวเล็กๆนะคะยังไม่เต็มทรงเต็มฟอร์มแบบนี้เนื่องจากว่าการขนย้ายในการขายเนี่ยค่ะเขาทำได้ยากไม้มีราคาแพงก็ต้องค่อนข้างระวังมากหน่อยการที่จะขนย้ายไม้แต่ละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะก็เลยมีโอกาสที่จะได้เจอกันน้อยมากนะคะต้นไม้พวกนี้เราจะพบกันได้น้อยวันนี้มีอะไรมาอวดคะเรามา3ตระกูลเลยค่ะวันนี้เรามีทั้งน้องอันทูเรียมมอนสเตอร่าและฟิโลเดนดอนจะเริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนนะคะนางชื่อฟิโลเดนดอนเอาจำชื่อไม่ได้ฟิโลเดนดอนเมลาโนไคซัมค่ะโอ้ตายอายไหมเนี่ยน้องคนนี้นะคะมีลักษณะใบที่สวยโดดเด่นค่ะโดยเนื้อใบของเขาค่ะมีสีดำสีเขียวจนเข้มอะค่ะจนเกือบดำอะค่ะเขียวเข้มเลยแล้วก็มีความเด่นตรงที่ว่าเส้นใบตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นใบที่มีสีขาวซึ่งตัดกับสีเขียวตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เส้นใบยิ่งโดดเด่นขึ้นมามากขึ้นและด้วยความพิเศษของเนื้อใบที่มีลักษณะเป็นกำมะหยี่ค่ะใบเขามีรูปทรงยาวนะคะจริงๆแล้วเขาสามารถยาวได้ถึงเป็นเมตรถึงเมตรครึ่งเลยค่ะตามธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆนะคะชอบอยู่ในอุณหภูมิความชื้นอุณหภูมิก็อยู่ประมาณไม่เกิน30องศาค่ะอันนั้นหมายความว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะแต่ว่าอย่างกับบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนเพราะงั้นการที่จะทำให้ต้นไม้แบบใบยาวสมบูรณ์อะไรแบบนี้ได้พอถึงฤดูร้อนทิ้งไปมันก็จะหดลงไปทีหนึ่งนะคะแต่ว่าสามารถเลี้ยงดูดีๆความชื้นเยอะๆอะไรอย่างนี้ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็เป็นไปได้นะคะที่เขาจะใหญ่ได้มากขนาดนี้ตัวหูใบเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะเป็นหูที่มีช่องห่างกันนะคะโชว์หน้าใบได้อย่างเต็มที่เลยต้นนี้ชอบความชื้นสูงอากาศไม่ร้อนจัดนะคะวัสดุปลูกก็โปร่งๆค่ะตอนเด็กๆอะค่ะเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะเวลาเขามีใบอ่อนนะคะตัวใบอ่อนเขาเลยค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ใบอ่อนเขาก็จะมีลักษณะสีออกเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะพอใบแก่แล้วสีใบก็จะเข้มเป็นสีเขียวเข้มพอยิ่งโตขึ้นปุ๊บกระดูกใบตรงนี้ค่ะเขาก็จะชัดขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นหมุนตัวรอบๆลูกหมุนนะคะโชว์หุ่นหน่อยหมุนนะคะโชว์หุ่นหน่อยแบบนี้จ้านะนางงามต้องหมุนแบบนี้ใช่ไหม นี่นะคะจากระยะเวลาการเจริญเติบโตค่ะน้องต้นเล็กๆแบบนี้ก็ใช้เวลามาถึงตรงนี้สักประมาณ3ปีนะคะคือถ้าหากว่าอยู่ในป่าติ้งคิดว่าประมาณปีครึ่งก็น่าจะไหวแล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะจากเนี่ยมาเนี่ยประมาณไม่น่าเกิน3ปีค่ะต่อมาก็คือมอนสเตอร่าไทคอนสเตเลชันค่ะมอนสเตอร่าตัวนี้ค่ะมีความพิเศษกับมอนสเตอร่าไทคอนสเตเลชันที่เราพบเจอในท้องตลาดยังไงตัวนี้ค่ะเป็นมอนสเตอร่าไทคอนสเตเลชันที่เขาได้รับการผลิตออกมาจากแลบของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เพราะงั้นลักษณะการด่างต่างกับมอนไทยคอนที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยตรงที่ว่าส่วนที่มันเป็นตัวด่างเนี่ยค่ะถ้าเป็นมอนไทยอ่ะสีช่วงที่เป็นด่างเนี่ยจะออกเป็นสีค่อนข้างเป็นครีมชัดเจนนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นมอนญี่ปุ่นนะคะตอนเด็กอ่ะก็จะออกมาเป็นสีขาวกว่านะคะคือตอนเด็กๆอ่ะถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยง2ชนิดเนี่ยคู่กันนะคะจะแยกไม่ค่อยได้เพราะว่าเขามีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันแต่ถ้าหากว่าเลี้ยงเทียบกันอ่ะจะมองรู้เลยค่ะว่าตัวเนี้ยเป็นไทคอนแลบไทยกับไทคอนแลบทิชชูญี่ปุ่นค่ะและทิชชูญี่ปุ่นสวยกว่าผ่องกว่าเพราะว่าตัวเนื้อเขาอ่ะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การด่างอีกเรื่องหนึ่งเปอร์เซ็นต์การด่างของไทคอนแลบญี่ปุ่นนี่นะคะเขาจะด่างได้ค่อนข้างนวลเนียนมากกว่าค่ะบางต้นของในไทยเนี่ยนะคะสักประมาณ 20% อ่ะเวลาเราซื้อแลบมาเป็นล็อตๆนะคะแต่ว่าสมมติว่า100 ต้นเนี้ยค่ะจะมีอยู่ประมาณ 10-20 ต้นเนี่ยนะคะที่ลักษณะการด่างมันไม่สวยอะมันเป็นแบบว่าแค่แบบเหมือนกับสเปรย์เป็นจุดๆนิดๆหน่อยๆก็มีเปอร์เซ็นต์การด่างที่ไม่เปิดสีด่างเยอะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเยอะกว่าแลบญี่ปุ่นถ้าตัวแลบญี่ปุ่นเลยติ๊งบอกเลยว่าน่าจะประมาณ 99% สีนางจะใสอย่างเงี้ยแล้วจะมีความชัดเจนตอนโตค่ะตอนโตเนี่ยคือพอเห็นปุ๊บโอ้แม่เจ้านางหน้าผ่องมากเลยอะไรแบบนี้ค่ะนางจะผ่องกว่าไทคอนไทยนะคะคือลักษณะของไม้ด่างค่ะมันสามารถกลายการนอกจากเขากลายตามธรรมชาติแล้วที่เป็นการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะเมื่อขยายพันธุ์ไปเนี่ยไปเจอตาด่างตัดไปเรื่อยๆก็จะเหมือนแม่พออยู่ดีไปเจอตาด่างที่แบบปึ้งดันไปเหมือนยายทวดขึ้นมาแบบนี้ก็เลยจะมีลักษณะที่แบบยายทวดแก่สวยกว่าแม่แบบนี้นะคะเขาก็เลยตัวเนี้ยก็เลยทำให้มีความที่แบบหายากกว่าจริงๆแล้วไทคอนไทยเนี่ยที่เป็นออกด่างครีมน่ะตอนนี้มันก็ได้รับความนิยมมากๆถึงจะมีแลบทิชชูนะคะบางคนถามว่าทำไมมีแลบทิชชูแล้วราคายังแพงคือไม้ด่างอ่ะเขาก็โตช้ากว่าไม้เขียวอยู่แล้วนะคะพอเวลามาเป็นไม้ด่างปุ๊บเมื่อโตช้าแล้วก็หายากอยู่แล้วความต้องการของนักสะสมก็เยอะเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยทำให้การผลิตกับความต้องการมันไม่บาลานซ์กันนะคะก็เลยทำให้ราคาแพงขึ้นใช่ไหมคะแล้วการออกแลบทิชชูเนี่ยค่ะไม้ทิชชูมันมีค่าคอสค่าใช้จ่ายนะคะเพราะงั้นต้นทุนก็มาแพงแล้วเมื่อเวลาออกขวดไปแล้วเนี่ย 1,000 ต้นอาจจะมีเสียหายถึง500อย่างนี้ค่ะครึ่งต่อครึ่งค่ะถ้าสมมติว่าต้นทุนการทำทิชชู50 บาทใช่ไหมคะเราออกมา100 ต้นแต่ว่ารอดอยู่แค่50ก็แปลว่าต้นทุนการทำทิชชูอันนั้นนะคะก็คือ100 บาทละใช่ไหมคะมันก็ทำให้ราคาของเขาแพงเนื่องจากว่าราคาค่าคอสก็แพงการเจริญเติบโตก็ช้าการดูแลก็ละเอียดขึ้นความต้องการซื้อก็มากด้วยทุกอย่างก็เลยทำให้น้องมีราคาค่อนข้างสูงค่ะราคาหลักพัน2,000 3,000อะไรแบบนี้ค่ะต่อมานะคะมาดีนี้เลยเดี๋ยวพูดมากแล้วน้ำลายฟูปากเอานี่ค่ะอันทูเรียมค่ะอันทูเรียมตัวนี้ก็คือหน้าวัวนี่แหละค่ะจ้าเป็นไงหล่อไหมหล่อล่ำปั๊มมันนี่นะพี่ตานี่นะคะดูหน้าตาน่าจะหงิกงอนิดนึงแต่นางก็ไม่ได้โกรธใครคือนางเป็นของนางอย่างนี้เองนะคะอันทูเรียมก็คือหน้าวัวค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าวัวถึงมีหน้าตาแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมก็เคยเห็นนะคะว่าหน้าวัวดอกกับหน้าวัวใบใช่ไหมคะตัวนี้เขาเป็นหน้าวัวใบค่ะเนื่องจากนี่ค่ะคุณผู้ชมก็ดูดอกเขานี่หน้าดอกก็เป็นเหมือนกับดอกหน้าวัวทั่วไปแต่ว่าดอกไม่เด่นค่ะหน้าวัวดอกก็จะเด่นที่ดอกหน้าวัวใบก็จะเด่นที่ใบนะคะตัวนี้เขามีชื่อว่า Anthurium wichii ค่ะแต่ว่าชื่อทางการค้าของเขาก็คือ King Anthurium ค่ะคือเป็นตัวที่หล่อเทพของ King อะไรของ Anthurium ค่ะก็เลยให้เป็น King ของ Anthurium แบบนี้นะคะตัวนี้เป็นที่หมายปอง
number one ของนักสะสมเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วติ้งก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Queen Anthurium ค่ะ แต่ช่วงนี้ร้อนค่ะ นางก็เลยต้องบรรทมนิดนึงนะคะแม่นางควีนเพราะว่าช่วงหน้าร้อนในไทยนะควีนไม่ไหวเลยหมอกหมดเลย ก็เลยยังไม่ได้มาโชว์เดี๋ยววันหลังหน้าเด้งเมื่อไหร่แล้วจะเอามาโชว์นะคะ King Anthurium ตัวนี้ก็มีรูปทรงใบที่เนี่ยค่ะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ หน้าตาเป็นลอนหล่อเลยถ้าเป็นไม้ที่นำมาจากทางอเมริกาใต้นะคะตัวนี้เป็นไม้ทางอเมริกาใต้ค่ะเมื่อนำมาปลูกเลี้ยงในประเทศไทยแล้วปรับตัวได้สักปี2 ปีอะไรแบบนี้แล้วเลี้ยงไม่ยากตัวคิงนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นไม้ดิบคือสั่งสดเข้ามาเลยจากทางอเมริกาใต้แบบนี้โอ้โหแม่เจ้า บอกเลยแม่เจ้ายากกว่าจะผ่านร้อนผ่านฝนมาได้1 ปีนี่นะคะคือแบบสู้กันต้องสู้กันทุกวันนะคะเก็บกระถางเปล่าทิ้งไม่รู้จักเลิกอะค่ะกระถางเปล่าที่เก็บนี่คือแบบว่าต้นตายไปแล้วไงคะต้องเก็บกระถางเปล่าไปทิ้งนะคะเอาละค่ะวันนี้สำหรับของมันต้องมีนะคะคุณผู้ชมอยากชมอะไรอยากเห็นอะไรนะคะเดี๋ยวติ้งจะงัดสมบัติของตัวเองออกมาให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามในวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกแชร์ทุกไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ